จะนึ่งปลาแล้วก็จะตำแจ่วมะเขือเทศนี่ที่บ้านก็จะเรียกตำแจ่วมะเขือเขือนี่ที่ตำแจ่วมะเขือเขือกินกับหนึ่งปลานี่พริกคั่วเสร็จแล้วก็ใส่ผักชีลาวผักชีผักหนึ่งปลาคั่วเสร็จแล้วก็สิเอามาตำเราจะมานึ่งปลากันเลยค่ะแก้วมาคือกินกับหนึ่งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วรอหนึ่งปลาอย่างเดียวปลาสุกแล้วพร้อมกินเลยเนี่ยแก้วมาคืออันนี้พักแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง